2 มิติเนี่ยจะเห็นด้านบนด้านข้างหน้าข้างๆแล้วก็ข้างหลังนะครับส่วนแบบที่2ก็คือแบบ3 มิตินะครับจะทำให้เรามองเห็นตัวบ้านเหมือนจริงประมาณ 80-90% เหมือนบ้านจริงๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการออกแบบบ้านนะครับแล้วก็เขียนแบบบ้านนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่สถาปนิกนะครับไม่ใช่คนเขียนแบบบ้านนะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่างนะครับผมแค่มาเล่าตามประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างบ้านของตัวเองนะครับว่าผมออกแบบบ้านยังไงมีขั้นตอนยังไงนะครับแล้วก็จ้างคนเขียนแบบยังไงนะครับบ้านของเราเนี่ยเราเป็นคนอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยากได้บ้านแบบไหนนะครับขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับมีห้องนอนกี่ห้องห้องน้ำกี่ห้องมีห้องโถงยังไงนะครับมีระเบียงไหมแล้วก็มีประตูหน้าต่างอยู่ตรงไหนนะครับเราต้องเป็นคนกำหนดนะครับแล้วก็พอเรามีไอเดียในสมองแล้วเราก็ใช้ปากกาใช้ดินสอล่างลงกระดาษเลยนะครับหมดแล้วเราก็เอาไปให้สถาปนิกนะครับคนเขียนแบบให้เขาเขียนแบบนะครับแล้วเราก็เอาแบบตัวเนี้ยไปจ้างผู้รับเหมาหรือจ้างช่างมาสร้างบ้านให้เรานะครับถ้าเรามีแบบนะครับจะทำให้เวลาเราก่อสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆตามในแบบยังไงช่างก็จะสร้างตามนั้นนะครับก็เราก็จะไม่ต้องมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบเนี่ยหรือมีแบบแต่เราเขียนแบบคร่าวๆในกระดาษเฉยๆเวลาสร้างไปนะพอเกิดปัญหาปั๊บมันจะทำให้ยุ่งยากนะครับเราต้องถอนต้องรื้อต้องทุบทิ้งเสียเงินแล้วก็ต้องเสียเวลาได้นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะถึงกับทะเลาะกับช่างก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีแบบเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับยิ่งสมัยเนี่ยเวลาเราจะสร้างบ้านเราต้องไปขออนุญาตจากอบต.หรือว่าเทศบาลนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านนะครับเขาก็จะตรวจสอบบ้านเราว่าโครงสร้างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมการก่อสร้างบ้านไหมนะครับเมื่อเขาตรวจสอบว่าถูกต้องเขาก็จะเซ็นรับรองนะครับเพื่อเราจะเอามาสร้างบ้านแล้วก็จะไปขอบ้านเลขที่ขอน้ำขอไฟต่อไปนะครับโอเคครับเรามาเริ่มคิดแบบบ้านเลยนะครับอันนี้คือผมจะพูดตามสเต็ปตามประสบการณ์ของผมนะครับ1เลยนะครับคือเราต้องสำรวจที่ดินของเราก่อนนะครับว่าแปลงที่ดินของเราเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะได้ออกแบบคิดแบบบ้านให้มันพอดีกับแปลงที่ดินของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ดูว่ารูปที่ดินของเรากว้างยาวเท่าไหร่เราคิดไปเรื่อยนะครับมันจะทำให้ไม่พอดีกับแปลงที่ดินนะครับสมมุติว่าแปลงที่ดินเรามีอยู่1 งานนะครับแต่เราออกแบบบ้านครอบคลุมที่ดินไปเกือบ1 งาน 80-90% เลยนะครับจะทำให้เราไม่มีที่หน้าบ้านหลังบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูแปลงที่ดินของเราก่อนว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราต้องการพื้นที่ใช้สอยยังไงนะครับถ้าเกิดว่าที่ดินมันแคบแต่ว่าเราอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับเราก็ต้องทำเป็นบ้าน2 ชั้นนะครับบ้าน2 ชั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ชั้นบนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าที่ดินของเราเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยมันแคบนะครับแต่มันยาวไปหลังบ้านนะครับเราก็สามารถทำบ้านแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปหลังบ้านนะครับอย่างนี้เราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเราเป็นที่ชันนะครับถ้าเราไม่ถมนะเราก็สามารถทำเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับด้านบนนะครับแล้วก็เป็นตัวบ้านแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วข้างล่างมันก็จะมีเป็นห้องโถงหรือเป็นที่จอดรถก็ได้เก็บของก็ได้นะครับแล้วก็ดูเอานะครับว่าแปลงที่ดินของเราเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับเมื่อเราได้แปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเราก็มาสำรวจว่าความต้องการของเราเนี่ยเราอยากได้บ้านแบบไหนนะครับเราก็คุยกับคนในบ้านคุยกับแฟนกับพ่อแม่ว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนถ้าลูกเราเริ่มโตแล้วเขาอยากมีห้องนอนส่วนตัวไหมโอเคถ้าเขาอยากมีห้องนอนส่วนตัวเราก็ต้องมีห้องให้เขาอีกห้องเพิ่มมาอีกนะครับเราอยากได้บ้านชั้นเดียวหรือ2 ชั้น
เป็นบ้านสไตล์แบบไหนนะครับบ้านทรงโมเดิร์นหรือว่าทรงจั่วหรือทรงปั้นหยานะครับแล้วก็คุยกับคนในบ้านว่าเราอยากได้แบบไหนมีห้องครัวแบบไหนปกติเราทำกับข้าวทุกวันไหมถ้าทำกับข้าวทุกวันอยากมีห้องครัวเก็บของเยอะหน่อยไหมอะไรอย่างนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวไหมในห้องนอนก็คุยให้เรียบร้อยมีห้องทานข้าวไหมมีห้องทำงานไหมมีห้องเก็บของไหมระเบียงมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงไก่เราก็ต้องกะให้มีพื้นที่หน้าบ้านหรือข้างบ้านหรือหลังบ้านนะครับเอาไว้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่ด้วยนะครับเราก็คุยกับคนในครอบครัวว่าต้องการแบบไหนนะครับพอคุยเสร็จนะครับเราก็มาหาแบบบ้านนะครับแล้วก็ไปหาแบบบ้านตามเว็บต่างๆตามเพจต่างๆในกลุ่ม Facebook ต่างๆหรือสมมติเราไปเที่ยวรีสอร์ทไปนอนที่บ้านพักทั่วๆไปแล้วก็ดูบ้านพักเขามาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเราไปเที่ยวที่บ้านเพื่อนเราไปดูโหบ้านเพื่อนเขาสร้างสไตล์อย่างนี้นะห้องนอนห้องน้ำมีฝ้ามีระเบียงในครัวเคาน์เตอร์ของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ่ายรูปหรือเราจะวัดมาเลยก็ได้นะครับว่าของเขามาตรฐานอย่างนี้เคาน์เตอร์สูงเท่านี้นะประตูหน้าต่างสูงเท่านี้เราไปวัดเราเอามาเป็นตัวอย่างนะครับหรือเราจะไปดูจากบ้านจัดสรรนะครับแล้วก็ลองแวบไปดูขอดูได้นะครับที่เขากำลังสร้างก็ดูได้แล้วก็ไปดูเป็นแบบเป็นตัวอย่างไว้นะครับว่าเราอยากได้บ้านแบบนี้ครับเราดูได้นะครับแต่ว่าเราห้ามก๊อปปี้นะครับห้ามเรียนแบบเหมือนกับเขาเป๊ะเลยนะครับเราต้องเอามาดัดแปลงตามสไตล์ตามความชอบของเรานะครับพอเราได้แบบบ้านนะครับเราก็มากำหนดขนาดของบ้านเลยนะครับแต่ก่อนเราจะกำหนดเนี่ยเมื่อกี้เราก็สำรวจแปลงที่ดินบ้านเราแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มากำหนดเลยว่าเราจะเอาบ้านกว้างคูณยาวเท่านี้รูปร่างหน้าตาของบ้านเป็นอย่างนี้หลังคาทรงจั่วทรงปั้นหยาทรงโมเดิร์นแล้วก็เขียนร่างคร่าวๆใช้กระดาษเขียนลงไปเลยนะครับแล้วก็แบ่งเป็นห้องเลยว่ากี่ห้องห้องนอนห้องน้ำกี่ห้องยังไงแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษเลยนะครับเราพยายามอย่าให้เบียดที่ดินของเราเยอะเกินไปนะครับโดยตามหลักกฎหมายแล้วตัวบ้านเรานะครับต้องห่างจากกำแพง2 เมตรนะครับแต่ถ้าใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องติดกำแพงจะต้องปิดทึบนะครับปิดทึบก็คือไม่ต้องมีหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างไม่ได้นะครับอันนี้คือตามหลักกฎหมายนะครับแล้วก็พยายามทำรูปบ้านของเราเนี่ยให้อยู่ในแปลงที่ดินให้มันพอดีนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามเขียนแบบบ้านของเราเนี่ยให้มันง่ายๆนะครับไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนนะครับเพราะว่าถ้ายุ่งยากซับซ้อนเนี่ยมันจะทำให้คนเขียนแบบแล้วก็ช่างที่ทำเนี่ยมันจะยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับแล้วพอยากขึ้นเนี่ยค่าเขียนแบบหรือว่าเวลาจ้างเนี่ยช่างก็จะคิดแพงมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องขนาดของตัวบ้านนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับงบประมาณสร้างบ้านของเรานะครับถ้าเราทำขนาดใหญ่ๆเนี่ยแล้วมันต้องใช้งบเยอะแต่ว่าถ้าทำน้อยๆเนี่ยมันก็จะใช้งบน้อยเราไม่รู้เลยนะครับว่าบ้านของเราเนี่ยจะใช้งบเท่าไหร่นะครับอย่างผมเนี่ยผมออกแบบครั้งแรกนะผมทำประมาณอยู่ที่120 ตารางเมตรนะครับผมไปถามช่างนะช่างเขาจะถามเรากลับมาว่าพี่มีงบประมาณเท่าไหร่ผมก็บอกช่างไปบอกว่าประมาณสัก 6-7 แสนเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า 6-7 แสนไม่ได้พี่ถ้า120 ตารางเมตรนะ 6-7 แสนเนี่ยเอาไม่อยู่พี่ต้องลดมาอีกนิดนึงถ้า 6-7 แสนเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก 60-70 สูงสุด 80 ตารางเมตรเขาจะบอกอย่างนี้เลยนะเราก็ต้องมาเขียนแบบบ้านอีกใหม่นะครับถ้าสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราออกแบบไปเรื่อยนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลาคิดไปเปล่าๆนะครับเราก็ต้องมาร่างใหม่นะครับผมก็ต้องมาเขียนใหม่ต้องลดขนาดจาก120 ตารางเมตรมาเป็นเหลือแค่อยู่ที่ประมาณ80 ตารางเมตรนะครับผมก็เลยต้องร่างใหม่อีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับพอเรากำหนดขนาดของตัวบ้านพอดีกับที่ดินของเราแล้วนะครับเราก็มาสำรวจว่าทิศทางแสงแล้วก็ทิศทางลมในที่ดินของเราเนี่ยมายังไงนะครับเรามาดูทิศทางแสงก่อนนะครับ
ทิศทางแสงเนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับเรามาดูทิศทางแสงนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยพระอาทิตย์มันก็จะขึ้นทางตะวันออกใช่ไหมครับมันก็จะตกทางตะวันตกนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับก็พระอาทิตย์มันจะขึ้นตะวันออกแล้วมันก็จะเฉียงไปทางใต้นิดนึงนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับสมมุติว่าอันนี้คือบ้านนะครับสี่เหลี่ยมนี่คือตัวบ้านนะครับนี่คือบ้านนะแสงอาทิตย์มันจะขึ้นทางตะวันออกไปทางตะวันตกทางทิศใต้เนี่ยมันจะร้อนทั้งวันเลยนะครับทิศเหนือเนี่ยมันจะร้อนน้อยกว่านะครับส่วนทางทิศตะวันตกเนี่ยช่วงบ่ายไปเนี่ยมันจะโดนแดดเต็มๆมันจะร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวางตัวแบบบ้านโดยให้ทางทิศเหนือเนี่ยคือเป็นหน้าบ้านได้ก็จะดีนะครับสมมติอันนี้คือหน้าบ้านระเบียงนะครับก็จะดีมากส่วนห้องน้ำถ้าได้อยู่ทางทิศใต้นะครับมันจะได้แดดทั้งวันนะครับมันก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคนะครับทำให้พื้นห้องน้ำเนี่ยแห้งตลอดนะครับแห้งไวนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยพยายามอยู่ทางตะวันออกมันจะได้แดดเช้าๆนะครับหรือถ้าวางไม่ได้ก็ให้อยู่ทางทิศเหนือนะครับแต่ถ้าในที่ดินของเราวางไม่ได้เลยเราก็เอาไว้ทางทิศตะวันตกก็ได้แต่เราปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้บางนะครับให้มันบางห้องนอนนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของทิศทางของแสงนะครับพอเราดูทิศทางของแสงเสร็จแล้วก็เรามาดูทิศทางของลมบ้างนะครับอันนี้คือบ้านครับอันนี้คือทิศเหนืออันนี้คือทิศตะวันตกครับอันนี้คือทิศตะวันตกอันนี้คือทิศใต้ครับเรามาดูทิศทางลมด้วยกันนะครับปกติเมืองไทยเนี่ยจะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำไมเราต้องดูลมนะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยให้บ้านเราไม่ร้อนนะครับถ้าเราสามารถวางบ้านให้ถูกตามทิศทางลมของมันนะก็คือง่ายๆนะครับก็คือสมมติหน้าบ้านนะตรงนี้ต้องมีประตูใหญ่นะครับส่วนหลังบ้านตรงนี้พยายามให้ทางทิศตะวันตกหรือทางทิศใต้เนี่ยให้มันมีหน้าต่างนะครับหน้าต่างกว้างๆไว้หรือตรงนี้ให้มีหน้าต่างที่ลมมันสามารถเข้าตรงนี้ทะลุออกตรงนี้ได้หรือเข้าตรงนี้ทะลุออกตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือทิศทางลมนะครับจะทำให้ในตัวบ้านเนี่ยมันไม่อบนะครับลมเข้าจากหน้าต่างมันออกประตูเข้าประตูออกหน้าต่างได้เงี้ยแต่ถ้าตรงนี้ปิดตายนะดูรูปนี้นะครับถ้าสมมุติว่าบ้านเนี่ยตรงนี้ปิดตายตรงนี้ก็ปิดตายมีแต่ประตูตรงนี้แล้วก็หน้าต่างประตูออกตรงนี้ลมมาเข้าตรงนี้ออกตรงนี้บริเวณตรงนี้ลมมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะร้อนนะครับถามว่าถ้าบ้านอย่างเงี้ยลมร้อนมาจากไหนมันก็มาจากในบ้านนะครับเวลาเราหายใจมันก็จะร้อนเวลาพัดลมทำงานความร้อนมันก็จะออกมาตู้เย็นก็จะคายความร้อนออกมานะครับยิ่งบ้านไหนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เปิดอยู่ในบ้านเนี่ยความร้อนมันก็จะออกมาแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราสร้างบ้านพยายามให้ดูทิศทางลมให้มันมีที่ออกที่เข้าได้นะครับพอหน้าหนาวเนี่ยลมจะมาจากทางทิศเหนือนะครับตะวันออกเฉียงเหนือแต่ถ้าหน้าร้อนกับหน้าฝนเนี่ยลมมันจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับอันนี้คือเรื่องของทิศทางลมที่เราต้องรู้นะครับพอเรารู้แล้วเราก็จะสามารถเขียนแบบออกมาให้มีหน้าต่างมีประตูลมมันก็จะถ่ายเทได้ตลอดทั้งวันนะครับมันก็จะไม่ร้อนนะครับผมจะเสริมให้นิดนึงนะครับสำหรับบ้านใครที่อยู่ในตัวเมืองนะครับที่มีตึกหรือมีบ้านล้อมทั้ง4ทิศไปหมดนะครับผมแนะนำให้วางแผนไว้เลยนะครับว่าสมมติว่าบ้านหลังนี้นะมีบ้านล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับทั้ง4ทิศเราก็เตรียมตัวทำพัดลมดูดอากาศนะครับแล้วก็ดูไว้เลยว่าจุดไหนที่เหมาะที่จะติดพัดลมดูดอากาศอาจจะเอาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตัวหนึ่งแล้วก็ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วางแผนไว้เลยว่าเราจะติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้นะครับครับหลังจากที่เรารู้ทิศทางลมทิศทางแสงแล้วเราก็มาร่างเขียนแบบบ้านของเรานะครับก่อนที่เราจะตกลงทำสัญญาจ้างเขียนแบบนะครับเราก็ต้องเช็คดูรายละเอียดต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับในแบบที่เราใช้ปากการ่างเขียนเนี่ยเราต้องเช็คตั้งแต่บ้านแบบไหนมีห้องนอนกี่ห้องนะครับขนาดตัวบ้านทิศทางลมจะเอาห้องนอนไว้ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกยังไงเราก็ต้องลีดออกมาให้ดีที่สุดให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ
แล้วเราค่อยเอาไปให้ช่างเขียนแบบ เพราะว่าเวลาเอาไปให้ช่างเขียนเนี่ยสามารถแก้ได้2 รอบถึง3 รอบเองนะครับถ้าหลังจาก3 รอบแล้วถ้าเราจะแก้อีกมันจะต้องเพิ่มเงินนะครับสมมติว่าช่างเขาเขียนแบบอยู่ 10,000 นะครับบ้านหลังเนี่ยแล้วถ้าเราแก้ 2-3 รอบหลังจากรอบที่4ไปเนี่ยช่างเขาจะคิดเงินเพิ่มนะครับก็แล้วแต่ช่างแต่ละคนว่าเขาจะให้แก้ได้กี่รอบนะครับสมมตินะบ้านหลังเนี้ยอยู่ที่80 ตารางเมตรแต่เราจะโลดทิ้งเอาใหม่เปลี่ยนเป็น90 ตารางเมตรอย่างเงี้ยโครงสร้างทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดช่างเขาจะคิดใหม่เลยนะครับอันนี้คือการจ้างช่างทั่วๆไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าก่อนที่เราจะจ้างช่างเนี่ยเราต้องคิดให้รอบคอบนะคิดให้ชัวร์ละเราไม่โละบ้านทิ้งนะครับแล้วเราถึงจะไปคุยกับช่างนะครับส่วนเรื่องของราคาจ้างช่างเขียนแบบนี้นะครับโดยทั่วๆไปนะครับมันจะอยู่ที่ 3% นะครับสมมติว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่1 ล้าน 3% ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ1 ล้านเขาคิดจากไหนเขาคิดจาก BOQ นะครับ BOQ ก็คือการประเมินของวิศวกรหรือคนเขียนแบบนะครับเวลาเขาเขียนแบบเขาสามารถประเมินออกมาได้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราก็เอาราคาตัวนี้มาคิด 3% ค่าเขียนแบบนะครับพร้อมกับวิศวกรเซ็นรับรองนะครับเราพยายามลีดแบบบ้านของเราเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้นะแล้วเราก็เอาไปจ้างสถาปนิกเขียนนะครับแล้วก็ไปให้ผู้ที่รับจ้างเขียนแบบเขียนนะครับซึ่งการเขียนแบบเนี่ยไม่มีอยู่2 อย่างนะครับก็คือเป็นแบบแปลนนะครับแบบแปลนเนี่ยคือแบบที่เป็น2 มิติ2 มิติมันจะมีด้านท็อปวิวคือมองจากข้างบนลงไปจะเห็นห้องน้ำห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวอะไรแบบนี้นะครับเหมือนในรูปนี้นะครับก็จะเป็น2 มิติ2 มิติเนี่ยจะเห็นด้านบนด้านข้างหน้าข้างๆแล้วก็ข้างหลังนะครับส่วนแบบที่2ก็คือแบบ3 มิตินะครับ3 มิติเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรม 3D เขียนนะครับหรือจะเป็น SketchUp หรือจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้แต่ว่าเขียนออกมาเป็น3 มิติสามารถหมุนตัวบ้านให้เห็นเหมือนอย่างนี้นะครับที่ผมให้ดูเนี่ย3 มิติเนี่ยมันจะสามารถดูด้านบนด้านข้างเป็น3 มิติเป็น 3D ได้เลยนะครับสามารถเคลื่อนไหวได้แบบนี้นะครับถ้าเราดูในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะแต่ถ้าเวลาช่างเขาเขียนเสร็จเขาเอามาให้เราดูเขาจะแคปเจอร์จับภาพเฉพาะด้านหน้าด้านข้างบนล่างอะไรนี้แล้วก็ดูในห้องน้ำห้องนอนได้แค่นี้นะครับทีนี้แบบ2 แบบเนี่ยแบบแรกคือแบบแปลนเนี่ยเราต้องให้ช่างสถาปนิกเขียนนะครับส่วนแบบที่2เนี่ยบางทีคนทั่วไปเขาอาจจะเขียนเป็นก็ได้หรือด้วยหลักๆแล้วสถาปนิกเขาก็จะเขียนเป็น2 แบบเลยนะครับถ้าเราจ้างช่างเขียนแบบเฉพาะ 2D คือแบบแปลนเนี่ยราคาก็จะต่ำหน่อยแต่ถ้าเราจะจ้างเขียน2 แบบเลยนะคือทั้ง 2D แล้วก็ 3D เนี่ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่า 3D เนี่ยมันจะเขียนอีกแบบหนึ่งใช้โปรแกรมอีกแบบหนึ่งเขียนจริงๆถ้าคนมีตังค์นะครับผมแนะนำให้เขียน2 แบบเลยนะครับทั้ง 2D แล้วก็ 3D เพราะว่ามันจะทำให้เรามองเห็นว่าตัวบ้านจริงๆที่ช่างเขียนออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นหลังคาสีอย่างนี้เราสามารถลงสีทาสีบ้านได้เลยนะครับว่าบ้านเป็นอย่างนี้นะครับบันไดสูงกี่เมตรก็มองเห็นตัวบ้านสูงกี่เมตรก็มองเห็นเลยนะครับมองเห็นความเป็นจริงใกล้เคียงมากประมาณ 80-90% เหมือนบ้านจริงๆนะครับครับหลังจากที่เราคุยกับช่างเสร็จแล้วก็ทำข้อตกลงจ้างช่างเขียนแบบเลยนะครับตอนที่เราทำสัญญาตกลงเขียนแบบโดยทั่วไปจะจ่ายค่าล่วงหน้าหรือค่ามัดจำก่อนนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ 2-3 พันหรือว่าครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่เราตกลงกับคนเขียนแบบนะครับแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็ให้เขาเขียนแบบนะครับก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้นะครับเขาเขียนเสร็จเขาจะส่งมาให้เราดูก่อนนะแล้วเราบอกว่าจะแก้ตรงไหนจะเพิ่มตรงไหนจะลดตรงไหนเคาน์เตอร์จะขยับไปทางซ้ายทางขวาก็บอกคนเขียนแบบเขาจะเพิ่มไฟตรงไหนจุดไหนแผนผังระบบไฟเนี่ยเราจะเพิ่มตรงไหนเพิ่มไฟกี่หลอดตรงไหนจะลดไฟตรงไหนบ้างเราก็บอกเขาได้นะครับเขาแก้เสร็จเขาก็จะส่งมาให้เราอีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็ดูอีกรอบนึงถ้าโอเค2 รอบจบแล้วก็ให้เขาปริ้นออกมา
แล้วเราก็จ่ายทั้งหมดให้เขานะครับแล้วเขาก็จะปริ้นแบบมาส่งมาให้เรานะครับก็เราก็จะเอาแบบเนี่ยไปขออนุญาตสร้างบ้านหรือว่าบางคนจะไปกู้สร้างบ้านก็เอาแบบตัวเนี้ยไปยื่นพร้อมกับเอกสารต่างๆไปยื่นกู้ที่แบงค์นะครับเรื่องกู้เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับเรื่องฮวงจุ้ยนะครับผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยนี่เป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับอย่างเช่นบางคนเชื่อว่าประตูหน้าบ้านตรงกับประตูหลังบ้านนะครับมันไม่เป็นมงคลก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะครับถ้าบางคนเชื่อว่าไม่เป็นมงคลเราก็อาจจะเอาประตูหลังบ้านไปอยู่ทางซ้ายนิดนึงให้ไม่ตรงกันก็ได้แล้วก็สามารถขยับได้นะครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเขียนแบบนะครับมีคร่าวๆประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครมีรายละเอียดอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้คือผมก็พูดตามประสบการณ์การสร้างบ้านของตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ